อัปเดตล่าสุดค่ำของวันที่ 20 สิงหาคม 2568 พบกลุ่มเมฆฝนที่กำลังก่อตัวและเกิดฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยเชียงใหม่ลำพูนลำปางพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนที่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมภาคกลางนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีบริเวณภาคใต้มีฝนเล็กน้อยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาเตรียมรับมือ